ตลาดที่ตอนแรกที่ผมเดินไปสมัครไม่ก็ต้องให้ซื้อชุดใหม่ซื้อชุดเหมือนนักศึกษาใส่จริงๆไม่ได้ใส่รองเท้าถ้าไม่สมัครที่แต่งตัวอะไรไป